สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะให้เกียรติชาวราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่17พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและช่วยสนับสนุนช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Taro Holo Channel นะคะมาดูกันว่า2สำรับไพ่นี้ Romantic Tarot และ The Romance Angel จะบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคม 2562 อย่างไรบ้างขอหยิบไพ่แทนชาวราศีพิจิกนะคะหยิบไพ่มาครบแล้วนะคะขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่17พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมในเดือนตุลาคม 2562 ด้วยเถิดขออาจารย์เปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้ขอแนะนำหนังสือดีๆที่เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมหนังสือเล่มนี้ชื่อโรคซึมเศร้าเขียนโดยนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ด้านหลังปกหนังสือเล่มนี้กล่าวว่าข้อบ่งชี้ต่อไปนี้เป็นตัวชี้วัดที่ใช้ได้เพราะเป็นรูปธรรมสามารถตอบได้ชัดๆว่าใช่หรือไม่ใช่มีหรือไม่มีโดยไม่มีคำว่าไม่แน่ใจ 1. นอนไม่หลับอย่างรุนแรงโดยมีลักษณะหลับๆตื่นบ่อยมากและตื่นแล้วหลับต่อไปไม่ได้อีกเลย 2. สมาธิในการทำงานลดลงอย่างมากถึงระดับทำงานที่เคยทำไม่ได้ 3. มีความคิดฆ่าตัวตายและบางครั้งความคิดฆ่าตัวตายนั้นชัดเจนถึงระดับคิดวิธีที่จะทำหรือวางแผนเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ที่จะลงมือเพียงข้อใดข้อหนึ่งที่ชัดเจนควรถึงเวลาไปพบจิตแพทย์อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่โรคซึมเศร้าก็ได้แต่ควรไปพบสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะพยายามนำตัวเองออกจากโลกโซเชียลบนมือถือแล้วกลับมาอยู่บนโลกความจริงตามอัตภาพของคุณในตอนนี้ถ้าคุณยังนั่งสมาธิไม่ได้ก็เริ่มฝึกสมาธิด้วยการอ่านหนังสือและเมื่อเกิดปัญหาชีวิตคุณจะมีสติสัมปชัญญะและมีความเคารพตัวเองการเคารพตัวเองเช่นอะไรบ้างเช่นคุณสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ฟุ้งซ่านคุณจะไม่กล่าวโทษผู้อื่นไม่อิจฉาไม่ริษยาผู้อื่นเพราะคุณจะเริ่มต้นจากการสำรวจตัวเองก่อนเสมอคุณสามารถจัดระเบียบระบบความคิดได้เพื่อจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆก่อนจะฟังอาจารย์อ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกขอชี้แจงว่าอาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่ด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่เพื่อวิเคราะห์ปมประเด็นปัญหาในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะหากคุณผู้ชมยังไม่มีปัญหาอะไรก็ชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นวิทยาทานแต่หากคุณผู้ชมท่านใดมีปัญหาใกล้เคียงกับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้คุณอาจได้แนวทางจากความหมายไพ่ทาโร่ไปแก้ไขปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นะคะเรื่องราวความรักของชาวราศีพิจิกที่กำลังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักชาวราศีพิจิกบางคนคุณทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก
ราวกับทำสงครามเลยทีเดียวค่ะเกิดปัญหาบานปลายใหญ่โตวินาศสันตโลเลยจนถึงขั้นคุณอยากจะเลิกกับเขาแต่จนแล้วจนรอดในวันนี้ก็ยังไม่ได้เลิกกันคุณจึงใคร่ควรคิดพิจารณาต้องการตกผลึกในใจก่อนว่าถ้าจะกลับไปคืนดีจะต้องทำอย่างไรเพราะคุณเจอไพ่ที่หมายถึงว่าหากว่าจะต้องกลับไปคืนดีกับเขาคุณจะต้องสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตสิ่งสำคัญในชีวิตของชาวราศีพิจิกบางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินทองร้อยทั้งร้อยที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์สิ่งสำคัญในชีวิตก็คือศักดิ์ศรีชาวราศีพิจิกบางคนเป็นประเภทกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำโกรธเกลียดเขามากและลั่นวาจาว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่ในที่สุดเขาก็ยังไม่ไปจากคุณและถ้าหากว่าคุณจะคืนดีทำอย่างไรล่ะกษัตริย์ตัดออกไปแล้วคำพูดเป็นนายตัวเองและถ้าคุณจะต้องกลับไปคืนดีกับเขาก็เท่ากับว่ากลืนน้ำลายตัวเองชาวราศีพิจิกคะเดี๋ยวอาจารย์หยิบไพ่2-3 ใบต่อไปเนี้ยขึ้นมาอย่าร้องโอ๊ยนะเดี๋ยวอาจารย์ขอทักลูกศิษย์ที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์คุณจอจานเดี๋ยวอาจารย์หยิบไพ่ขึ้นมาซึ่งคุณเคยมาปรึกษากับอาจารย์แล้วคุณก็ได้ไพ่พวกนี้นี่แหละดูให้ดีนะคะคุณจอจานคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะแฮงแมนความหมายของแฮงแมนคือไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหนถูกยึดตึงติดเอาไว้ค่ะไพ่ใบนี้ปรัชญาหมายถึงว่าเกิดความยากลำบากขึ้นในชีวิตค่ะและอาจารย์อ่านตีความหมายไพ่ทาโร่ในเรื่องราวความรักนั่นก็หมายถึงว่าคุณอยู่ในสถานการณ์เกิดความยากลำบากบนความรักของคุณและอาจารย์ก็ขอถอยมาที่ไพ่2 ใบนี้คุณจึงใคร่ควรคิดพิจารณาไงคะเพราะคุณทะเลาะกับคนรักแบบเหมือนทำสงครามสาดอารมณ์ใส่กันอย่างรุนแรงแทบจะมองหน้ากันไม่ติดเนี่ยและคุณก็ไม่อยากที่จะคบกับเขาแล้วแต่จะทำยังไงได้เมื่อคุณเจอไพ่แฮงแมนที่หมายถึงเลิกก็เลิกไม่ได้แต่จะเดินหน้าไปต่อมีความสัมพันธ์กันอย่างดีกลับมาคืนดีอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแฮปปี้เอนดิ้งมันก็ทำไม่ได้อีกเพราะอะไรเพราะคุณเจ็บปวดเสียใจกับพฤติกรรมที่เขาก้าวร้าวกับคุณไงคุณจึงต้องใคร่ควรคิดพิจารณาค่ะว่าจะทำอย่างไรดีหากว่าคุณเกิดลมพัดหวนย้อนกลับไปคบกับเขานั่นก็เท่ากับว่าคุณจะต้องลืมหรือให้อภัยกับพฤติกรรมเลวร้ายที่เขาทำกับคุณแล้วคุณจะลดศักดิ์ศรีเพื่อกลับไปคืนดีกับเขาไหมและใบต่อมาค่ะชาวราศีพิจิกคุณได้ไพ่ The Lover The Lover ก็คือแรงจิตพิศวาสนี่ไงหากว่าชาวราศีพิจิกท้วงติงอาจารย์ว่าโอ้โหทะเลาะกันวินาศสันตโลเขาทำนิสัยแย่ๆพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วยังจะมี passion ยังมีแรงจิตพิศวาสอีกเหรอคะอาจารย์ก็ผู้ที่มาปรึกษาส่วนตัวเคยได้ยินอาจารย์พูดแบบนี้ไหมก็คุณ2 คนเป็นมวยถูกคู่ความหมายของมวยถูกคู่ก็คือคุณ2 คนมีเคมีต่อกันคุณลองนึกดูเวลาที่คุณไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะคุณเข้าขากันอย่างดีเลยทีเดียวเชียวทุกเรื่องใช่ไหมแต่ในขนาดเดียวกันพอเวลาเกิดทะเลาะกันคุณก็ทำสงครามกันชนิดว่าลืมนึกไปเลยว่าเคยมีชีวิตดีๆต่อกันดังนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าคุณเป็นมวยถูกคู่
ไปเอาคนอื่นมาชกก็ไม่สมน้ำสมเนื้อต่อมาค่ะชาวราศีพิจิกดังนั้นบนความสัมพันธ์เอาไพ่ใบนี้ก่อนไพ่ใบนี้การปรับสมดุลแต่แท้ที่จริงแล้วความหมายปรัชญาเชิงลึกของไพ่ใบนี้ก็คือการยอมรับค่ะการยอมรับคืออะไรทฤษฎีของอาจารย์เปรมมี5ข้อ 1. เข้าใจเขาเข้าใจว่าเขาเนี่ยมีนิสัยอย่างไรยังไม่พอค่ะเข้าลึกถึงใจหมายถึงว่าเขามีด้านมืดแบบไหนและด้านมืดนั้นมาจากพื้นฐานครอบครัวปมปัญหาตั้งแต่เล็กแต่น้อยคุณต้องเข้าใจลึกถึงตรงนั้นถูกไหมที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์อ่านไพ่ในเชิงจิตวิทยาแล้วบอกว่าคนรักของคุณมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเพราะเกิดจากปมในใจของเขาตั้งแต่ยังเล็กๆในวันนี้เขาจึงกลายเป็นคนแบบนี้และกระทำกับคุณแบบนี้นะคะต่อมาข้อที่3คือการให้อภัยและให้อภัยแบบอินฟินิตี้คือการให้อภัยแบบไม่มีขีดจำกัดต่อไปข้อที่4คือการเสียสละคุณจะให้อภัยไม่ได้เลยถ้าหากว่าคุณไม่เสียสละคันคุณจะให้เขาเสียสละเขาก็ไม่ทำไม่งั้นคุณคงไม่มาเจอคลิปวิดีโออาจารย์หรอกคุณนี่แหละต้องเป็นฝ่ายที่เสียสละให้อภัยเขาก่อนทั้งที่คุณเป็นฝ่ายถูกเขาเนี่ยเป็นคนผิดแต่คุณอยู่ในบทเสียสละคุณก็ต้องให้อภัยเขาสุดท้ายข้อที่5คืออดทนค่ะอาจารย์จะทวนให้เข้าใจเข้าลึกถึงใจอภัยแบบอินฟินิตี้เสียสละแบบอินฟินิตี้และอดทนแบบอินฟินิตี้คือไพ่ใบนี้ค่ะไพ่ใบนี้หมายถึงการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับอีกคนหนึ่งให้ได้โดยเราจะต้องสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะชนิดว่าขายจิตวิญญาณให้เขาเลยแหละคุณจึงใคร่ควรคิดพิจารณาไงคะว่าคุณจะยอมลดทิฐิคุณจะยอมสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองเพื่อเขาไหมเขามีคุณค่าพอไหมที่คุณจะยอมขายจิตวิญญาณให้และต่อมาชาวราศีพิจิกดูไพ่ใบนี้ให้ดีอาจารย์จะอ่านความหมายของไพ่ใบนี้ในเชิงลึกความหมายของไพ่เนื้อคู่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยหมายถึงว่ากลมกลืนกันกลมกลืนในสถานการณ์ที่มีปัญหาถ้าไม่ต้องการให้ปัญหาบานปลายเราก็ต้องพยายามยืดหยุ่นความสัมพันธ์หากว่ามีคนใดคนหนึ่งกาดเกลี้ยวก้าวร้าวอีกคนหนึ่งก็จะนิ่งเงียบเพราะว่าทะเลาะไปแล้วยิ่งมีปัญหาบานปลายกว่าเดิมอยู่เฉยๆก็เหมือนกับแบกภูเขาไว้1 ลูกไปทะเลาะกับเขาแบกภูเขาเพิ่มอีกเป็น2 ลูกหรือบางทีคนรักของคุณอิทธิฤทธิ์เยอะเขาไม่ยอมแพ้ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายผิดก็เพราะว่าอะไรก็นิสัยด้านมืดของเขานี่ไงคะที่เขาเป็นคนไม่ลดลาวาศอกมีแต่เรานี่แหละต้องลดลาวาศอกฉะนั้นเวลาที่เขาแรงมาแล้วคุณแรงกลับปะทะวอดวายเลยค่ะฉะนั้นนิ่งๆเงียบๆเฉยพยายามยืดหยุ่นกับสถานการณ์ไพ่โรแมนติกทาโร่จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกว่าดังนั้นในตอนนี้คุณกำลังคิดหาวิธีนะคะก็เหมือนกับไพ่ใบแรกนี่แหละทำยังไงดีเนาะที่จะทำให้เขายอมจำนนกับคุณ
คันว่าจะให้คุณหมอบราบคาบแก้วแล้วยอมเขาคุณก็ไม่ยอมหรอกไม่งั้นคงไม่มีไพ่ที่หมายถึงศักดิ์ศรีนะคะคุณกำลังวางแผนว่าจะทำอย่างไรให้เขายอมแพ้คุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวในตอนนี้ชาวราศีพิจิกคิดจนหัวแทบจะระเบิดว่าทำอย่างไรดีที่จะแก้เผ็ดคนรักได้พูดง่ายๆทำอย่างไรดีที่เราจะชนะเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเนี่ยกำลังชนะเขาอยู่เพราะว่าคนรักของเราอิทธิฤทธิ์เยอะเขาไม่ยอมเราเองก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันแต่เราจะลวงเขาได้อย่างไรนะไพ่สรุป3 ใบในตอนนี้นะคะคุณจึงมีความรู้สึกว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีขาดความอบอุ่นแม้ว่าในตอนนี้คุณมีพฤติกรรมแบบกลมกลืนนะคะพยายามยืดหยุ่นบนความสัมพันธ์แล้วก็ตามทีนั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่อยากทะเลาะกับเขาเพราะทะเลาะกับเขาไปคุณก็ไม่ชนะดังนั้นนะคะในตอนนี้หากว่าจะต้องกลับไปคืนดีกันเมื่อไหร่ก็ตามชาวราศีพิจิกและคนรักคุณพร้อมใจลดลาวาศอกก็จะทำให้คุณ2 คนกลับมาเป็นมวยถูกคู่กันเหมือนเดิมค่ะและชาวราศีพิจิกกับคนรักมักจะเป็นแบบนี้เวลาที่คุณอยู่ด้วยกันดีก็ดีค่ะรักใคร่สมัครสมานสามัคคีเพราะคุณได้ไพ่พิศวาสและไพ่ที่อาจารย์บอกว่าเนื้อคู่แต่ความหมายอันลึกซึ้งก็คือคุณ2 คนเป็นมวยถูกคู่กันและเมื่อเวลาที่พอทะเลาะกันแบบวินาศสันตโลทุกสิ่งทุกอย่างล่มสลายหมดแล้วเดี๋ยวคุณก็กอบกู้เอกราชกันขึ้นมาใหม่โดยการที่เปิดโอกาสให้กันและกันแล้วเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาคืนดีกันค่ะชาวราศีพิจิกเหนื่อยไหมคะ ความสัมพันธ์คุณเนี่ยโอ้ยคุณจอจานที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เป็นปีเนี่ยเมื่อไหร่คุณจะบรรลุได้เพราะว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นแฮงแมนนะคะคนเก่งของอาจารย์เดี๋ยวให้เทพคิวปิดท่านแนะนำนะคะคนเก่งมาดูกันนะคะว่าเทพคิวปิดจะแนะนำให้แก่ชาวราศีพิจิกว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Let your friends help you หมายถึงว่าชาวราศีพิจิกคะหากว่าคุณ2 คนยังไม่สามารถปรับความเข้าใจกันได้ยังคงมีทิฐิต่อกันคงจะต้องให้คนอื่นค่ะมาเป็นกาวใจหากว่าชาวราศีพิจิกไม่มีเพื่อนมาเป็นกาวใจไม่สามารถพึ่งพามนุษย์มาเป็นกาวใจให้ก็สามารถใช้การสื่อสารการกรองคำพูดดีๆหรือภาระหน้าที่ภารกิจบางอย่างที่คุณ2 คนเคยมีความผูกพันต่อกันนะคะเอามาเป็นกาวใจเพื่อประสานรอยร้าวระหว่างคุณกับคนรักก็ได้ค่ะเอาละชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ใครควรคิดพิจารณาเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนเกิดของคุณเขาจะได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วก็ร่วมฉลองวันเกิดนะคะใครควรคิดพิจารณาให้ดีนะชาวราศีพิจิกอาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วพบกันเดือนหน้าค่ะ